เจอกันอีกแล้วค่ะ เจอกันกับก้อยอีกแล้วทางช่องวารุณีชาแนลนะคะ ช่องแบ่งปันทางด้านการตัดเย็บเสื้อผ้าและการสร้างแพทเทิร์นค่ะ คลิปนี้ก็จะพาเพื่อนๆสร้างกระโปรงพื้นฐานนะคะ เป็นกระโปรงพื้นฐานไว้สำหรับตัดกระโปรงทรงต่างๆได้ แต่การสร้างกระโปรงวันนี้นะคะ จะพาสร้างสำหรับลูกค้าที่เอวเล็กสะโพกใหญ่นะคะ ตรงนี้อาจจะมีปัญหาเวลาเราสร้างแพทเทิร์นเพื่อนๆมือใหม่จะทำไม่ค่อยได้กันนะคะเพราะว่าเป็นคนที่หุ่นเอวเล็กสะโพกใหญ่ลูกค้าเจ้านี้รอบเอว26นิ้วนะคะหน้าท้อง36นิ้วแต่สะโพกจะใหญ่อยู่ที่38นิ้วสะโพกจะใหญ่กว่าเอวอยู่ที่12นิ้วค่อนข้างเยอะนะตัวนี้มาดูวิธีสร้างกันนะคะตัวนี้จะมาแปลเป็นหลักเซนนะคะในส่วนของการบวกสัดส่วนนะคะถ้าเพื่อนๆท่านไหนที่ไม่ชอบใส่แบบพอดีเป๊ะก็ให้บวกอยู่ที่2เซนในส่วนของสะโพกบวก2เซนหน้าท้องบวกไป2เซนนะคะเอวไม่ต้องบวกนะคะเพราะว่าเป็นกระโปรงเนาะบวกรวมอยู่ที่2เซนนะคะแต่จริงๆแล้วส่วนตัวก้อยไม่บวกนะในส่วนของสะโพกและหน้าท้องเพราะเราเป็นคนวัดตัวเองเนาะเราจะรู้มาต่อเลยค่ะมาเริ่มเลยเนาะการสร้างเริ่มแรกเลยนะคะเราจะตีกรอบกระโปรงก่อนเราวัดความยาวกระโปรงมาให้เรียบร้อยนะคะจะตีกรอบกระโปรงการตีกรอบกระโปรงก็คือนำสะโพกของเรานะคะที่บวกรวมแล้วเรียบร้อยหาร2นะคะได้ผลลัพธ์เท่าไหร่วัดจากริมกระดาษหน้าตัวเราออกไปเท่ากับรอบสะโพกบวกรวมหาร2นะคะถ้าไม่ชอบใส่พอดีตัวเป๊ะก็บวกไปที่2เซนนะคะในส่วนของสะโพกและหน้าท้องนะคะบวกรวมหาร2ได้เท่าไหร่วัดออกไปเลยค่ะจากริมกระดาษหน้าตัวเรานะจากริมกระดาษหน้าตัวเราเท่ากับรอบสะโพกบวกรวมหาร2คือการตีกรอบกระโปรงนะคะขีดเส้นเลยนะคะในส่วนของนี่ค่ะเส้นนี้เรียกว่าเส้นกลางหลังนะคะตีกรอบกระโปรงเรียบร้อยนะคะต่อมาสะโพกเราบวกรวมเรียบร้อยจดไว้เลยในส่วนของเอวหาร4นะคะหาร4ได้ผลลัพธ์เท่าไหร่เราจดไว้เลยนะคะหน้าท้องบวกรวมหาร4ได้เท่าไหร่จดเอาไว้เลยตัวเลขนะคะสะโพกบวกรวมหาร4ได้เท่าไหร่จดตัวเลขเอาไว้บวกที่2เซนก็พอนะคะสำหรับที่ไม่ท่านไหนที่ไม่ชอบใส่พอดีเป๊ะมากนะบวกไป2เซนนะคะบวกรวมเรียบร้อยจดตัวเลขเอาไว้ต่อมานะคะในส่วนหลักๆที่เราจะทำก็คือเราจะหาเส้นสะโพกก่อนนะวัดจากริมกระดาษขวามือเราลงมานะคะวัดจากริมกระดาษขวามือเราลงมา20เซน20เซนหรือ8นิ้วคือเลขตัวเดียวกันนะคะ20เซนหรือ8นิ้วตัวเลขตัวเดียวกันวัดจากริมกระดาษลงมา20เซนหาร2แบ่งครึ่งนะคะ20เซนหาร2ได้10เซน10เซนหรือ4นิ้วตัวเลขตัวเดียวกันนะคะจากเส้นเอววัดลงมา20เซนหรือ8นิ้วตัวเลขตัวเดียวกัน20เซนแบ่งครึ่ง10เซนเลขเอาไว้นะเส้น10เซนที่เราหาร2จาก20เซนขีดเส้นเชื่อมหากันนะคะเส้นนี้เรียกว่าเส้นสะโพกเล็กนะคะหรือเส้นสะโพกบนเส้นเดียวกันจากเส้นเอววัดลงมา20เซนขีดเส้นเชื่อมหากันนะคะเส้นนี้เรียกว่าเส้นสะโพกล่างต่อมาความยาวกระโปรงของเราที่เรากำหนดนะคะเราวัดความยาวกระโปรงมาแบบไหนเราวัดรวมขอบหรือใต้ขอบแต่ถ้าเราวัดรวมขอบอย่าลืมหักขอบออกไปนะคะเวลามาสร้างกระโปรงเราต้องการขอบใหญ่เท่าไหร่1นิ้วหรือ1นิ้วครึ่งเราก็หักออกไป1นิ้ว1นิ้วครึ่งแล้วแต่เราต้องการขอบใหญ่เท่าไหร่เราก็หักออกไปเท่านั้นนะคะแต่ถ้าเราวัดใต้ขอบมาเราไม่ต้องหักกำหนดความยาวที่เราวัดมาเลยนะในส่วนของความยาวกระโปรงแล้วแต่เรานะคะสังเกตว่าเราวัดแบบไหนใต้ขอบหรือรวมขอบตรงนี้อย่าลืมนะคะอันนี้ก็กำหนดความยาวอยู่ที่23นิ้วคือใต้ขอบนะนี่ค่ะขีดเส้นเราจะได้เส้นความยาวของกระโปรงนะคะเราจะได้ความยาวของกระโปรงเส้นหลักๆเราได้แล้วนะคะเส้นเอวเส้นหน้าท้องเส้นสะโพกและความยาวของกระโปรงต่อมาเราจะมาหาในส่วนของสะโพกเราตีกรอบสะโพกเอาไว้ตั้งแต่แรกคือการบวกรวมหาร2ตรงนี้เขาจะพอดีอัตโนมัติเขาจะพอดีถ้าเราจะแบ่งครึ่งตัวนี้จะทำหน้าและหลังเท่ากันนะคะในกรณีที่กระโปรงไซส์นี้ก็จะทำหน้าหลังเท่ากันฉะนั้นในส่วนของสะโพกที่เราตีกรอบออกไปตรงนี้จากจุดนี้มาจุดนี้เราก็แบ่งครึ่งเลยเท่ากันนะคะแบ่งครึ่งเลยเท่ากันนี่ค่ะถึงข้างบนเลยนะคะถึงข้างบนจากจุดที่เราตีกรอบออกไปนะคะแบ่งครึ่งเลยนี่ค่ะ
ตีเส้นเลยนะคะลงไปถึงด้านล่างอันนี้ในกรณีกระโปรงหน้าและหลังเท่ากันนะคะอันนี้เอาแบบง่ายๆนะคะเสร็จแล้วเรามาหาเส้นหน้าท้องเส้นสะโพกเราได้แล้วนี่ค่ะเราได้แล้วนะเส้นหน้าท้องเราบวกรวมหาร4นะคะได้เท่าไหร่เราวัดออกไปจากกลางหน้านะคะได้เท่าไหร่เราวัดออกไปจากกลางหน้านี่ค่ะวัดออกไปเลยตรงจุดนี้นะคะในส่วนของเส้นหน้าท้องนะคะติ๊กเอาไว้เลยเอวหาร4ได้เท่าไหร่วัดออกไปนะคะติ๊กเอาไว้นะคะทีนี้ในส่วนของสะโพกกับเอวเนี่ยเขาห่างกันเยอะเพราะว่าสะโพกใหญ่เอวเล็กนี่ค่ะนี่คือจุดที่เอวที่เราหาร4ฉะนั้นเราจะบวกเกรดเราต้องพิจารณาแล้วนะคะว่าเราจะบวกเกรดจำนวนกี่เซนแต่ปกติแล้วเวลาเราบวกเกรดชิ้นหน้าเราสร้างกับกระโปรงทั่วไปนะจะบวกอยู่ที่4เซนถูกต้องไหมคะ4เซนเราก็วัดออกมาจะอยู่ประมาณนี้ถ้าสมมติว่า4เซนตรงนี้เวลาเราโค้งเนี่ยเราโค้งเอวหาเส้นสะโพกเนี่ยเขาหักไปเขาไม่สวยละนี่ค่ะเพราะว่าสะโพกลูกค้าใหญ่เอวเล็กเนี่ยฉะนั้นเราจะต้องบวกออกมาจาก4เซนเติมไปเป็น5เซนนะตรงจุดนี้นะคะ5เซน5เซนหรือ6เซนให้บาลานซ์กันว่าเราโค้งสวยไหมตรงจุดนี้นะคะเราวัดจากเส้นที่เราตีของเส้นสะโพกตรงนี้เส้นกลางขึ้นมาเราวัดมาได้อยู่ที่ประมาณกี่เซน2เซนครึ่งนี่ค่ะถ้าเราอยากโค้งเส้นสะโพกสวยนะนี่ค่ะเขาจะหลักๆเวลาเราสร้างจะจากเส้นสะโพกเข้ามาตรงนี้2เซนครึ่งส่วนที่เหลือว่าเราวัดกี่เซนของเกล็ดเนี่ยอันนี้6เซน6เซนเราจะแบ่งเกล็ดแบบไหนเพราะว่าลูกค้าสะโพกใหญ่เอวเล็กนะคะจะบวกออกมาเลยประมาณ 5-6 เซนให้ได้ระดับจากจุดนี้มา2เซนครึ่งนี่ค่ะเห็นไหมเนี่ยลูกค้าเอวเล็กวัดเข้าไปเลยค่ะ2เซนครึ่งส่วนที่เหลือตรงนี้คือเกล็ดส่วนที่เหลือตรงนี้คือเกล็ดวัดจากข้างนะคะเพื่อนๆขาวัดจากข้างในส่วนของสะโพกเนี่ยวัดเข้าไป2เซนครึ่งที่เหลือเราค่อยไปหารเกล็ดแล้วเราวัดเลยเอวที่เราหารได้หารได้4เอวหาร4ได้เท่าไหร่แล้ววัดมาติ๊กเอาไว้จากจุดนี้ก็คือจำนวนเกล็ดความใหญ่ของเกล็ดนะคะเดี๋ยววัดตรงนี้6เซน6เซนเขียนตัวเลขเอาไว้แล้วเราค่อยเฉลี่ยนะคะแล้วค่อยเฉลี่ยทีนี้การที่เราจะหาช่องไฟของเกล็ดเนี่ยจากจุดนี้จากจุดที่เราบวกเกล็ดไปแล้วนะคะมาหาจุดนี้จากจุดนี้มาจุดนี้เราจะหาร3นะคะหาร3เราจะหาช่องไฟของเกล็ดด้านหน้านะนี่ค่ะจากจุดนี้มาจุดนี้เราหาร3นี่ค่ะ23หาร3ได้เท่าไหร่ที่เรารวมเกล็ดนะได้ 7.6 เราก็แบ่งเลยนะ 7.6 ติ๊กเอาไว้ 7.6 นี่ค่ะนี่คือหาร3นะคะตรงจุดนี้เห็นไหมคะเมื่อกี้ก้อยหารผิดขอโทษทีขออนุญาตแก้นะก้อยขออนุญาตแก้นะคะจากจุดนี้มาวัดได้เท่าไหร่แล้วเราหาร3นะได้ 7.6 ติ๊กนี่ค่ะหาร3นี่ค่ะไอจุดนี้คือเอวที่เราที่บวกเกล็ดไปนะคะตรงนี้ส่วนที่บวกเกล็ดไปก็คือ6เซน6เซนนี่เราจะนำมาแบ่งให้เท่ากันคือ2เกล็ดช่องที่เราแบ่ง3นี่ค่ะ3ช่องเนี่ยที่เราหารเนี่ยขีดลงไปช่องไฟเขาจะได้เท่ากันนะขีดลงไปนี่ค่ะในส่วนของเกล็ดโค้งเลยนะคะจากเส้นเอวหาเส้นหน้าท้องนี่ค่ะเลื่อนไม้บรรทัดนะคะในส่วนของชิ้นหน้านะคะในกรณีที่คนเอวเล็กสะโพกใหญ่นะคะนี่ค่ะตรงนี้คือจุดหน้าท้องตรงนี้คือเส้นหน้าท้องต่อมาเกล็ดของเรา6เซนนะคะในส่วนเกล็ดข้างๆของชิ้นหน้าข้างสะโพกเราจะใช้ความใหญ่ของเกล็ดอยู่ที่2เซนก็คือข้างละ1เซนนี่ค่ะข้างละ1เซนขีดยาวเราหาเส้นสะโพกเล็กนะคะนี่ค่ะอันนี้คือเกล็ดของด้านข้างนะคะชิ้นหน้านี่ค่ะขีดยาวหาเส้นสะโพกเล็กเราใช้ไปแล้ว2เซนเกล็ดของเรา6เซนถูกต้องไหมคะใช้ไปแล้ว2จะต้องเหลือ4ฉะนั้นในส่วนของชิ้นหน้าจะต้องเป็น4เซนก็คือข้างละ2เซนถูกต้องไหมคะ
เพราะเขาตรงนี้เขากว้างเราบวกเกรดไปกว้างจะใช้เกรดอยู่ที่4 เซนก็คือข้างละ2 เซนนะคะขีดออกไปข้างละ2 เซนตรงปลายเกรดชิ้นหน้านะคะขีดยาวลงมาจากเส้นสะโพกเล็กวัดลงมา 3-4 เซนนะคะ3-4 เซนแล้วติดใช้ไม้บรรทัดโค้งนะคะตรงจุดนี้นะนี่ค่ะประมาณนี้นี่ค่ะในกรณีที่ลูกค้าเอวเล็กสะโพกใหญ่เราจะต้องทำแบบนี้นะคะเราต้องมีเทคนิคนิดหน่อยนี่ค่ะจากเส้นเกล็ดสังเกตได้ว่าจากตรงเส้นหน้าท้องเพื่อนๆเห็นตรงนี้ไหมนี่ค่ะตรงจุดนี้ปลายเกล็ดของเรานี่ค่ะกับตรงนี้เข้าบาลานซ์กันไหมปลายเกล็ดกินไปเท่าไหร่1 เซนครึ่งถูกไหมคะจากจุดนี้กินไป1 เซนครึ่งแล้วเราเช็คเลยจากจุดนี้1 เซนครึ่งไหมตรงนี้1 เซนครึ่งก็คือได้นะคะคือหน้าท้องไม่หายเส้นหน้าท้องไม่หายเพื่อนๆไม่งงนะเพราะว่าเราจะต้องทำเกล็ดใหญ่เพราะลูกค้าเอวเล็กสะโพกใหญ่เนาะต่อมาในส่วนของชิ้นหน้าเราเสร็จแล้วค่อยมาโค้งเอวเราจะมาหาในส่วนของด้านหลังนะคะด้านหลังก็เช่นกันในส่วนของกลางหลังเก็บกลางหลังเข้ามาเลยนะคะ1 เซน1 เซนเลยนะคะในส่วนของกลางหลังนะเพราะเราจะต้องติดซิปเก็บอยู่ที่1 เซนนี่ค่ะ1 เซนถูกต้องไหมชิ้นหลังเอวเราหาร4ได้เท่าไหร่วัดออกมาจากตรงที่เราเก็บเข้ามา1 เซนเท่ากับเอวที่เราหาร4ได้ถึงตรงไหนติ๊กเลยค่ะนี่ค่ะนี่ค่ะนะคะติ๊กเอาไว้พอติ๊กเอาไว้นะคะเดี๋ยวเราก็มาเช็คเลยจากจุดนี้เป็นจำนวนกี่เซนนี่คือจำนวนใหญ่ของเกล็ดนะคะจำนวนใหญ่ของเกล็ด3 เซนครึ่งนะคะ3 เซนครึ่งจากจุดนี้หาเส้นเอวที่เราเก็บเข้ามานะแบ่งครึ่งเท่าไหร่วัดได้เท่าไหร่แล้วเราแบ่งครึ่งเลยนะคะตัวนี้จากจุดนี้มาจุดนี้หาร2นะ20 เซนแบ่งครึ่งก็คือ10 เซนขีดเส้นยาวลงไปนะคะขีดเส้นยาวลงไปปลายเกล็ดต่ำจากเส้นสะโพกเลข3-4 เซนเอาง่ายๆก็คือยาวจากเส้นเอวลงมาประมาณ14 เซนนะคะเส้นหน้าท้องเราหาร4ได้เท่าไหร่วัดออกมานะคะจากกลางหลังเช่นกันตัวเส้นที่เราเก็บมา1 เซนจากเส้นกลางหลังขีดโยงลงไปหาเส้นสะโพกนะคะแล้วเวลาเราวัดส่วนของเส้นหน้าท้องวัดจากเส้นที่เราขีดเก็บเข้ามานะหน้าท้องหาร4ได้เท่าไหร่วัดออกมาเลยค่ะค่ะติ๊กเลยในส่วนของเส้นหน้าท้องนี่ค่ะติ๊กเอาไว้เราจะโค้งเอวนะคะจะโค้งเอวในส่วนของชิ้นหลังนะคะนี่ค่ะนี่เลยแล้วเราก็เช็คเลยจากจุดนี้กี่เซนนี่คือจำนวนใหญ่ของเกล็ดกระโปรงด้านหลังนะคะเช็คเลย3 เซนครึ่ง3 เซนครึ่งเราจะแบ่งออกข้างละเท่ากันนะคะ3 เซนครึ่งเราจะแบ่งออกข้างละเท่ากันนี่ค่ะเราขีดเลยนะคะแบบนี้นะคะในส่วนของชิ้นหลังนะค่ะในส่วนของชิ้นหลังพอเราโค้งเอวอะไรเสร็จแล้วเรียบร้อยนะคะเราจะมาเก็บในช่วงของเกล็ดนะพับเข้าไปอันนี้ลูกค้าเวลาสะโพกใหญ่ๆเอวเล็กๆมันจะฝืนเวลาเราโค้งตรงนี้จะฝืนนะคะฉะนั้นเราจะจำเป็นจะต้องทำเกล็ดใหญ่หน่อยในส่วนของชิ้นหน้าหรือถ้าใหญ่จริงๆชิ้นหลังเราก็จะเสริมเป็น2 เกล็ดแต่ตรงนี้เอาอยู่นะคะลูกค้าเจ้านี้เอาอยู่เกล็ดเดียวก็เอาอยู่ปรับในส่วนของด้านหน้ากลางหน้าลงมา 0.75 เซนนะคะใช้ไม้บรรทัดโค้งวางนะนี่ค่ะวางแล้วโค้งเส้นเอวใหม่นะนี่ค่ะโค้งเส้นเอวให้สวยงามค่ะนี่เลยพอเราโค้งเสร็จนะเราเช็คเอวเลยตรงนี้เช็คเลยว่าได้เท่ากับเอวที่เราหาร4ได้ไหมเราพับเกล็ดเข้าไปแล้วเนาะอย่าให้เข้าหายและเข้าขาดเกินเราก็ต้องเก็บเข้านะคะในส่วนของเอวตัวนี้ 16.5 อันนี้ได้นะเช็คเลยนะคะในส่วนของเอวชิ้นหลังก็ทำเช่นกันนะคะพับเข้ามาในส่วนของกลางหลังวัดจากเส้นเอวลงมา 0.75 ใช้ไม้บรรทัดโค้งวางเลยนะคะกับเส้นเอวขีดแต่งเส้นใหม่นะโค้งเอวใหม่เลยค่ะแต่งเส้นเอวใหม่นะคะแล้วก็เช็คเลยอย่าลืมเช็คเอวทุกครั้งนะว่าได้ 16.5 เท่ากับที่เราหาร4ได้หรือยังอันนี้ได้นะคะไม่ขาดไม่เกินนะคะเราก็จะได้กระโปรง
หลักๆนะคะในส่วนของซิปนะคะก็จะติดอยู่ที่เส้นสะโพกอันนี้คือเป็นกระโปรงพื้นฐานทรงตรงเราสร้างกระโปรงแบบนี้เสร็จแล้วเรียบร้อยนะคะเราสามารถนำไปดัดแปลงทำกระโปรงทรงต่างๆได้ถ้าเราจะไปทำเป็นกระโปรงทรงสอบเราก็วัดจากปลายสอบเข้ามานะคะตรงปลายวัดเข้ามา2 เซนครึ่งถึง3 เซนก็ว่ากันไปแล้วแต่เรานะคะให้ดูความเหมาะสมการที่เราจะตีปลายสอบกระโปรงเข้าไปเยอะไหมเนี่ยเราต้องดูหุ่นของเราด้วยดูว่าเราหน้าขาใหญ่ไหมถ้าเราหน้าขาใหญ่ไปก่อนที่เราจะตีสอบนะคะจากเส้นสะโพกวัดลงมา5 เซนนะคะในการตีปลายสอบนะวัดลงมา5 เซนก่อนค่อยตีสอบนะคะใช้ไม้บรรทัดโค้งนะคะวางจากเส้นอันนี้เราจะแปลงจากพื้นฐานเป็นกระโปรงทรงสอบนะคะหรือกระโปรงทรงดินสอนะนี่ค่ะสำหรับคนที่มีหน้าขานะคะหน้าขาใหญ่ๆก่อนที่เราจะตีปลายสอบวัดลงมาจากเส้นสะโพกลงมา5 cm ก่อนแล้วค่อยขีดปลายสอบเข้าไปนะคะในกรณีคนที่หน้าขาใหญ่เนี่ยเราก็จะได้เป็นกระโปรงทรงสอบแต่ถ้าเราอยากได้เป็นกระโปรงทรง A เราก็ตีออกจากเส้นตรงนี้คือเส้นตรงเราก็ตีบานออกไปในกรณีที่เราอยากได้ทรง A ก็3 เซน4 เซนแล้วแต่เรานะคะอันนี้เราจะนำไปดัดแปลงในกรณีที่ลูกค้าสะโพกใหญ่ๆด้านหลังตัดต่อถูกต้องไหมคะตรงผ่าเนี่ยเก็บปลายเข้ามาเลยนะคะในส่วนของด้านหลังตรงกลางหลังเก็บเข้ามาเลยค่ะ1 เซนนะคะเก็บเข้ามา1 เซนแล้วตีเส้นหาเส้นสะโพกนะคะจากเส้นสะโพกวัดลงมา5 เซนนะคะ5 เซนตีเลยเก็บด้านหลังนะเก็บด้านหลังกระโปรงเราจะได้สวยๆหน่อยนะนี่ค่ะเก็บเข้าไปเราไม่ใช้แล้วนะเส้นนี้เราจะใช้เส้นที่เราเก็บในส่วนของชิ้นหลังนะคะเวลาเราไปทำกระโปรงสอบเนาะเราก็ผ่าให้พอดีพอเหมาะนะคะเสร็จแล้วนะคะวิธีสร้างพื้นฐานการสร้างกระโปรงนะคะสำหรับคนที่เอวเล็กสะโพกใหญ่ลองดูนะคะลองดูในกรณีที่เราทำแบบนี้ส่วนที่เราทำเกล็ดใหญ่ๆเราขีดเกล็ดลงมาเราอย่าลืมเช็คว่าหน้าท้องเส้นหน้าท้องเราหายไปไหมนะทั้งชิ้นหน้าและชิ้นหลังนะคะเพราะเราทำเกล็ดใหญ่ปกติแล้วเวลาเราทำกระโปรงเราสร้างกระโปรงเกล็ดจะอยู่ที่เส้นหน้าท้องที่เกล็ดกระโปรงเขาเดินเลยลงมาเส้นหน้าท้องก็คือส่วนที่สะโพกใหญ่เราทำเกล็ดใหญ่เราต้องขีดลงมาพอเราขีดลงมาเราก็อย่าลืมเช็คหน้าท้องว่าขาดไปไหมนะคะอย่าลืมตรงนี้อย่าลืมเสร็จแล้วค่ะลองทำดูนะคะหวังว่าคลิปที่ก้อยทำคงจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆไม่มากก็น้อยดูแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ